จะมารีวิววิธีการส่งของผ่านทางเรือไปเมืองไทยกันนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับผมมาช้อปปิ้งที่ญี่ปุ่นแล้วพอดีว่าของมันหนักแล้วผมก็เองต้องการส่งของผ่านทางเรือนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูกันว่าเป็นอย่างไรซึ่งของในกล่องเราอะครับเป็นของที่เรารับหิ้วเนาะเดี๋ยวช่างให้ดูนะครับว่าหนักแค่ไหนประมาณ21กิโลนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาถามพี่พนักงานกันดีกว่าว่า21กิโลค่าใช้จ่ายที่นี่ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ21กิโลอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ถ้า21กิโลละ600เยนคิดเป็นเงินญี่ปุ่นประมาณ 12,600 เยนค่ะครับแล้วถ้าแปลงเป็นเงินไทยล่ะก็ประมาณ 2,800 บาทแต่สำหรับคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นล่ะต้องการส่งอย่างเช่นไม่ได้อยู่ในโตเกียวอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยสามารถมาส่งกับบริษัทที่ได้ไหมประสานงานให้บริษัทเลือกบริษัทแมวดำหรือยามาโตะนะคะไปรับถึงหน้าบ้านให้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยประสานงานมาที่บริษัทแล้วรออยู่ที่หน้าบ้านพอสำหรับใครที่สนใจทุกคนรายละเอียดขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ